สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับผมกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับวันนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา2คนนะครับผมกับการ reaction ซีรีส์เรื่องใหม่นะครับผมของ GMTV กับเรื่อง White Versa รักสลับโลกตอนเป็นเทรลเลอร์ไพลอตเนี่ยตอนไลฟ์อัพนี่คือแบบอู้ยตื่นตาตื่นใจมากกับเรื่องนี้นะครับผมรอมาสุดท้ายก็ในที่สุดมาถึงแล้วนะครับเพราะตอนนั้นพูดไปเลยว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นไพลอตเทรลเลอร์ที่คนดูเยอะสุดก็จริงนะฮะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้พอมันผ่านมาครึ่งปีแล้วเนี่ยพอซีรีส์ออกมาแล้วเนี่ยต้องรอดูสิว่าเป็นยังไงแล้วต้องมาดูกันว่าพอออกผลงานมันจะเป็นยังไงแต่ไม่ค่อยห่วงนะขำตอนที่พี่แอดบอกว่าพี่แอดคือเราสองคนดูแบบดูพวกเซฟเฮาส์เนาะแล้วเห็นว่าน้องซีจะแบบว่าทำไมน้องเขานิ่งๆจังเลยเขาจะแสดงได้ไหมอะไรเงี้ยพอบอกพี่แอดบอกว่านี่คนนี้ไงคือคนที่เล่น555เป็นลูกพี่อ่ำพี่บอกว่าโอเคแสดงได้เพราะว่าเราไม่เคยเห็นงานเขาไงจริงๆคือจำหน้าเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆคือเขาเล่นได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าพอเป็นจิมมี่กับซีอยู่คู่กันและความเรื่องที่มีการข้ามโลกจินตนาการจะเหลือล้นนะฮะอันนี้เราอาจจะใช้ตรรกะบนโลกตัดสินไม่ได้มั้ยอย่าคิดเยอะเวลาเขาบอกว่ากฎของการอยู่ยูนิเวอร์สอื่นเนี่ยอย่าไปตัดสินเองทุกอย่างมันมีกฎเกณฑ์ของมันซึ่งเราไม่มีไงเราไม่มีซึ่งเราคิดไม่ได้อันที่แน่คือความน่าสนใจของมันคือแต่ละตอนจะเล่าด้วยสีในนิยายเนี่ยแต่ละบทเขาจะใช้สีเป็นคือตัวขึ้นบทอันนี้เขาเหมือนกันพี่เอ็กซ์ขึ้นมาด้วย EP 1ว่า Ocean Blue ก็คิดว่าเป็นการเปิดตัวละครก่อนจะข้ามไปอีกโลกนึงเขาสีฉากของเราก็เป็นสีฟ้าเราจะเปลี่ยนสีทุกอาทิตย์เลยแล้วกันถ้าเรามี โอเคครับก่อนอื่นนะครับขอบคุณทาง GMTV นะครับผมที่อนุญาตมี reaction ได้นะครับเรื่องนี้สามารถติดตามย้อนหลังได้ทาง YouTube เลยนะครับเขาปล่อยลง YouTube ให้ดูฟรีทั่วโลกเลยนะครับผมไปพร้อมกันกับ EP ที่1ครับ White Versa รักสลับโลกครับไปเลยตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่าน้องคิดว่าตำแหน่ง colorist เนี่ยมันคืออะไรคนทั่วไปอาจจะคิดว่าเป็นคนแต่งสีให้หนังแต่สำหรับผมมันคือตำแหน่งที่เนรมิตให้หนังมีชีวิตขึ้นดีไซน์มูดของซีนให้ชัดขึ้นอย่างเช่นซีนเศร้าท้องฟ้าไม่จำเป็นต้องเป็นสีฟ้าแต่อาจจะเป็นสีเขียวตุ่นเปลี่ยนเลยว่ะ หรือสมมุติว่าห้องนี้มันดูอึมครึมไปผมก็เสกมันใหม่ให้ดูสดใสขึ้นได้ครับในนี้มันมีเขียนว่าชอบวิเคราะห์คนเป็นเฉดสีด้วยลองวิเคราะห์พี่ๆด้วยได้ไหมครับจะดีแล้วครับพี่ลองดูมารู้สึกอะไรเล่ามาสิงั้นถ้าพูดดีนี่คือได้งานนะดูเหมือนจะสดใสแต่มีอะไรในใจผมนึกถึงสีส้มแครอทเน่าส้มแครอทเน่าส่วนพี่ดูนิ่งๆมีความเฉื่อยผมนึกถึงสีเขียวแตงกวาดองส่วนยูดูเครียดผมนึกถึงสีมะเขือเทศเน่าน้ำตาลขี้ม้าแก่ตาลขี้ม้าแก่brown like a horse shit you know โอ้ได้ด้วยเหรอไอ้เงี้ยจะได้งานยังไงวะขอโทษดีครับผมพูดเยอะไปหน่อย sorry คือถ้ามันบอกเป็นสีแทนทัวร์มันจะสวยกว่านี้นะแต่เผื่อมันแบบมันเปรียบเทียบไงแครอทเน่าน่าเป็นตอบแบบนั้นเป็นกวาดองลมตอนเนี้ยแม่งสีฟ้ามันหม่นมาอีกแล้วอารมณ์ตามสีมึงมาอีกแล้วเอาหน้าสุดท้ายเขาดูที่ฝีมือมึงได้อยู่แล้วจริงอีกอย่างนะเว้ยรีบได้งานไปก็เครียดดูกูทำผู้ช่วยผู้กำกับแม่งใช้งานกูย่างกระทาดเฮ้ยได้เวลากูดูซีรีส์แล้วพี่ปืนกูเล่นโหยเกี้ยวมึงไปดูพี่ปืนย้อนหลังก็ได้มั้งไม่ได้เว้ยกูนะต้องช่วยรีทวิต EP นะจะต้องติดเทรนด์โลกไอเล่พรุ่งนี้มึงไม่ลืมของขวัญที่กูฝากทำใช่ปะกลับไปทำดีมากพรุ่งนี้ต้องใช้แล้วดูต่อแล้วไป ไม่
จะเป็นติ่งพี่ปืนทำของขวัญให้ด้วยอะไรเงี้ย อะไรวะ ถือไว้แล้วตามกูมาเถอะน่ะ พาสปอร์ตใครอ่ะ เร็วๆดิ หรือจะบินตามพี่ปืนไงจะทำบ่อย แล้วคือให้ไปเป็นเพื่อนเหรอ เดี๋ยว เราต้องส่งเป็นเพื่อนไหม ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอวะ ก็ใช่อะดิ เนี่ย ถ้าเขารู้นะว่าเราเป็นติ่งอะเขาจะให้เราออกไปยืนรอตรงทางออกนู่น แต่กูอะนะ เป็นแฟนคลับแบบ VIP เพราะฉะนั้นกูจะต้องได้ต้อนรับพี่ปืนตั้งแต่ก้าวแรกที่เขาเหยียบสนามบิน ทุกคนปืนมาแล้วจ้า ไม่ใช่พี่ปืนนี่ ทุกคนมันผิดเกมมีปืนอยู่อีกเกมนึง เดี๋ยวมึงปวดฉี่อ่ะมึงไปก่อนเลย งั้นมึงรีบตามมานะขอ เขาต้อง อยู่ ชนกัน ที่ ก่อน มึ นะ ง เลย นะมึงรีบตามมานะ ก็คือซื้อตั๋วเพื่อจะเข้าไปสนามบินเพื่อที่จะไปดัก ใช่แล้วก็อาจจะบินหรือไม่บินก็ได้ หรือจะบินไม่บินก็ตกเครื่องอะไรเงี้ย นี่ไงพี่ปืน พี่ปืนใช่ไหมครับ ใช่ครับ พอดีเพื่อนผมเป็นแฟนคลับครับ แล้วเขาฝากของมาด้วยนี่ครับ อะไรอ่ะ หมวกเหรอ ขอแสดงความยินดีที่ได้ไปถ่ายหนังที่ต่างประเทศนะครับ หรือว่าเขามีกฎห้ามให้ของศิลปินโดยตรงหรือเปล่าครับ เปล่า แค่สงสัยว่าล้างมือหรือยังอะ เออล้างมือยัง ขอโทษครับ เดี๋ยวผมรีบล้างเลย มือจับไปแล้ว ทันแล้วแหละ ผมว่าไม่ทันแล้วอะครับ โอ้ งั้นเดี๋ยวผมเอาไปซักให้นะครับ แล้วก็ไม่เป็นไร ใส่ ใส่แบบนี้ใช่ไหม ไม่เข้ากับชุดเลยค่ะ เกือบใช่ครับ แต่ลายมันเบี้ยว ขอโทษนะครับ ตัวนี้ปะอัปปากาหรือน้ำ อัปปากาอัปปา พี่ กา หัวโตนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ อัปปากาตรงพอดีเลย อันนี้คือตัวอัลปาก้าเหรอ ใช่ครับ ไม่เหมือนเหรอครับ เหมือนตัวลามะมากกว่า เออเมื่อกี้นี้ยังคิดอยู่ว่าลามา เพื่อนวาดเองเหรอ ความจริงคือ น่ารักดี สงสัยคนวาดต้องน่ารักมากแน่ๆฝากขอบคุณเพื่อนด้วยนะ พี่ปืนครับ ผมวาดเองเหรอ ผมวาดเองครับ น่ารักดี เทคเครดิตนะจ๊ะ ไม่ยอมให้เพื่อนนะ รุ่น 5G แล้วต้องเร็ว ส่วนที่กลัวเร็ว ไปหากูลืมล้างมือ อ่ะ ยุคนี้ละส่วนไม่กลัวไว โกไวโกไว
นึกว่าจะว่าเป็นหมีภูคนเราว่าจิมมี่น่าเหมือนหมีภู เออมันต้องมีอะไรเกี่ยวกับอัปปาก้าแน่เลย เรื่องนี้นะพูดเลยส่วนต้องไปเรียนคัลเลอร์ลิสสีนี่ต้องเยอะมากนะปวดหัวมินนิ่งของสีต้องเพียบอะ The Ocean Blue เชี่ยมึงแม่งทำบุญด้วยอะไรวะ ถึงได้เจอพี่ปืนใกล้ๆแบบนั้นอะเป็นไงเขาหล่อปะ งันอ่ะ ก็รอแหละ แต่กูไม่ได้กรีดการ์ดแบบมึงไงตอนเนี้ยกูเครียดเรื่องสัมภาษณ์มากกว่า ว่าจะผ่านหรือเปล่า โอ้ยนี่กูอุตสาห์ชวนมึงมาติ่งมึงยังจะมาเครียดเรื่องงานอีก กูว่านะมึงอะไปหางานอื่นทำรอเหอะ จะได้ไม่ต้องฟุ้งซ่านไอโจมันหาเอกต้าเข้าฉากอยู่อะกูก็เลยบอกไปว่ามึงว่าง เอ้าแล้ว ได้ไปเจอพี่ปืน มึงไม่ถามกูสักคำวะ กูต้องเล่นบทอะไรอะ ศพเหรอ เดี๋ยวพระเอกเขาจะเข้ามาทางนี้ แล้วเดี๋ยวมึงก็นอนเป็นศพอย่างนี้แหละเนาะ เล่นเป็นศพ เราคนอื่นก็ได้มั้ง น่าอย่าบ่นเยอะเลยอ้าวนี่ไงมาแล้ว โอ้ยตายเจอกันบ่อยนะเนี่ยตั้งแต่เริ่มเลย พี่ปืน เชี่ยนั่นพี่ปืนของไอ้เกียวนี่ เอ้าก็เด็ไอ้เกี้ยวมันถึงอยากให้มึงมาออกกองนี่ไง จะได้ให้มึงอ่ะถ่ายรูปปืนไปให้มัน ดัน เยอะ ไงเจนดัน ทำงานก่อนเดี๋ยวค่อย จะ ว่า ขอให้ กัน ถ่ายรูปไปฝากเพื่อน มาแล้วนะครับซาวกล้อง ชื่อเรื่องมาเฟีย เซตแอนแอคชั่นมึงฝืนดิมึง มันต้องไม่ขำปะ โซบายิ้มทำไม ตายแล้วมีความสุขเหรอฮะ ขอโทษครับพี่พอดีลมหายใจพี่เขาโดนหน้าผมแล้ว จิกกะจี ไม่เป็นไรนะ ผ่อนคลายหรือทำให้ชิน ลมให้ชิน เดี๋ยวจะเข้าใกล้ประมาณนี้นะ อย่าหมุนกล้องเยอะสิเพื่อนว่า โอ้ยเวียนหัว หลับตานี่ ก็ว่ามีอะไรติดตาอยู่ เพื่อซีนนี้ใช่ไหมอุ้ยตายละ พร้อ ละ ม มุ แล้ว น เนาะพร้ มา อก มแล้วเนาะ อะ โอเคสมาธินะครับพร้อมแล้วต่อเทคนะครับ อีกเดียว มา กูชอบเขาแล้วแหละ พร้อม กู นะ พ ค ร้อ รั ม บ จะเป็นของเขา เซ แล้ว ต อะ แอนแอคชั่นมึงฝืนดิมึงเฮ้ยคัดเฮ้ยมือถือใครวะ ขอโทษนะครับของผมเองอันนี้นะครับเชี่ยบี บริษัทที่สมัครงา ขอน รับโทรศัพท์แป๊บนึงนะพี่โหลพี่ ผมออกกองอยู่ ฮะ ผมได้งานแล้วเหรอพี่ จริงดิขอบคุณครับ yes เอ็นดู
นี่มึงเอางี้จริงดิ กูรู้นะเว้ยว่ามึงข้างงานอะแต่มึงจะฉลองการที่มึงได้งานใหม่ โดยการเอางานมาทำที่ทะเลนี่มึงบ้าปะเนี่ย เอาจอมเลยเหรอ โอ้ย ออกไปกันเถอะมึงเพื่อนรออยู่ ชอบที่เขาให้รู้ว่าสี เอา นี้ ตีน คือ ไป สี เลอะ เส้ ท น ราย บ ห ลู น่อยก็ นะ ได้ นะ ไอ้เกี้ยวมันถ่ายรูปรอไปเป็นร้อยรูปแล้วเนี่ย โอ้ย ก็กูบอกแล้วไง วีคหน้า กูต้องไปทำงานที่ BFB กูก็เลยต้องรีบเคลียร์งานเก่าที่ค้างไว้อยู่ไง นี่มึงเมาขนาดนี้แล้วมึงยังทำงานได้เหรอวะ เออ กูทำได้แล้วกัน โอ้ย เฮ้ยพวกมึงยังไม่ลุกกันอีกเหรอวะ ไปได้แล้วพระอาทิตย์ตกกำลังสวยเลยเนี่ย ก็รอมันเนี่ย เอามึงดูดิ เฮียสวยจริง ไอเลไปเถอะ โอ้โห สวยตรงไหนวะ ท้องฟ้าแม่งชมพูจ๋าไป เอาอีกแล้วนะ แต่งสี เอ ให้ดู กายไม่ชอบสีชมพูมึงเนี่ย จริง สีชมพูเดียวที่มันชอบนะ คือสีชมพูจากเบคอนเนี่ยแหละกูรู้ เบคอนพิงค์ นี่ต่างหากที่เรียกว่าสวย ดู กูว่าฟ้าสีไหนมันก็สวยหมดแหละ ยกเว้นสีดำ มันจะมืดแล้วเว้ย ไปเถอะนะไอเล ไปกันเลย กูทำงานอยู่ อุ้มไปเลยจ้า ไอ้จอดงานพิเศษงานกูยังไม่เสร็จ เอ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปไหม1 2 3เฮ้ยเล่มึงอย่าไปไกลมากนะเว้ย มันอันตราย กูขอดื่มด่ำกับสีสวยๆแบบนี้อีกแป๊บนึงเฮ้ยไอเลกลับมาตรงนี้ มึงเมาไม่ใช่เหรอ กูลงไป ตะคริวกิน ติดเชือกตะคริวช่วยด้วย แล้วก็ ฝั่งนั้นนกกระทืบอยู่ แล้วก็สลับกัน อืม แพสฟื้นแล้วเหรอลูก แม่เป็นห่วงแทบแย่ ชื่อเทส ไหนเพื่อนแกบอกแกอาการหนักอะเมื่อไหร่จะเลิกก่อเหตุวุ่นวายสักทีคราวที่แล้วก็ขับรถชนชาวบ้าน คราวนี้ก็ไปตีกับคนอื่นก็อีก แกนี่มัน เดี๋ยวนะครับคุณเป็นใครอะผมไม่ใช่ลูกคุณนะครับ ไอ้ลูกเลวก่อเรื่องขนาดนี้ยังแกล้งทำสมองเสื่อมอีกยึด โอ๊ยพอแล้วอย่าทำลูกเลย แค่นี้ลูกก็เจ็บจะแย่อยู่แล้ว เดี๋ยวนะครับ ผมว่า พวกคุณเข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่า แม่เข้าใจ ไม่ให้คิดว่าหลอก ผม ร้องว่ะ ดูสิ นี่คงจะเจ็บมากสินะโถลูกแม่น่าเวทนาที่สุดไม่ต้องร้อง
เอาตกลงจะให้ร้องหรือไม่ต้องร้องนะ ไปเถอะคุณ เธออย่าคิดหนีไปไหน เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย เห็นกระจก ใครวะเนี่ย คนหนึ่งมาร เวีย อ ไม แล้ ซาว ล่าดีจนใครๆก็บอกต่อ จากเลก็เป็น Canon เทส Printer จะทะเลเป็นเทส ก็ใช้ง่าย อีกคนนึงจะปืนเป็นทัน ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย คนไข้หนีค่ะ ช่วยด้วยค่ะ เขาจะทำให้โรงพยาบาลเป็นโรงแรมก็ไม่แปลกนะเพราะอยู่คนละโลก ใช่ ฮัลโหลเทส ว่าไงไอเทสเพื่อนรัก ตาแบบเหมือนกันเดะเลยอะตอนสลับร่างอะ พวกคุณเป็นใครอ่ะ เป็นพ่อมึงมั้งครับ เฮ้ย มึงก็อย่าไปกวนตีนเพื่อนมันดิวะลูกมันดิ เห็นไหมเนี่ยว่ามันเจ็บอยู่ ไงมึง ดีขึ้นบ้างปะเดี๋ยวรอมึงหายดีอ่ะค่อยไปจัดการพวกที่นั่นนี่กระทืบมึงกัน คือ เราเป็นเพื่อนกันเหรอ แหมทำมาเป็นเนียนความจำเสื่อม แม่มึงบอกกูหมดแล้วว่ามึงจะมามุกนี้อ่ะ นี่ของฝากจากกู เอาให้มึงจิบอยู่ที่เนี่ย ตอนที่มึงเบื่อๆกูกลัวมึงจะลงแดงตาย ไม่เอาอ่ะ ผมไม่อยากโดนพ่อกูด่าอีก ไอเทสมึงกลัวพ่อตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อกี้ไง เฮ้ย อย่าไปกลัวดิวะ เราแม่งไม่ใช่ลูกรักอยู่แล้วเว้ย ดีนะที่เรียน4 ปียังไม่จบอ่ะนะไม่งั้นต้องไปสืบทอดต่อกิจการละน่าเบื่อชิบหาย เฮ้ยพวกมึง กูขอถามอะไรหน่อยดิ เว็บคูเคิลคืออะไรวะกูเสิร์ชหาชื่อกูไม่เจอ แล้ว Google หายไปไหนอะ Google เชี่ยอะไรครูเข้าอ่ะถูกแล้ว แล้วถ้ามึงเสิร์ชครูเข้าไม่เจอ ก็ไม่มีเว็บไหนเสิร์ชเจอแล้ว อย่างบริษัท Behind the Film Bangkok ก็ไม่มีหรอ บริษัททำหนังเหรอวะ ไม่เห็นเคยได้ยินเลย ก็บริษัททำหนังอันดับ1ของประเทศไง ไม่เคยได้ยินเหรอวะ ไอเทส มึงฟังกูนะ บริษัททำหนังอันดับ1ของประเทศอ่ะ มีแค่ที่เดียว ก็คือ26 Picture แล้ว แล้วเชี่ยอะไรวะ ก็บริษัทของพ่อมึงไง มึงไหวปะเนี่ย ขอโทษนะคะ ขออนุญาตพาคนไข้ไปเอ็กซเรย์ค่ะ เมื่อกี้แอบไปถามหมอเอ็กซเรย์มา เขาบอกว่าคนไข้อาการดีขึ้นมาก จริงเหรอพี่ ผมรู้สึกว่าจะบ้าขึ้นไปทุกทีแล้ว เมื่อกี้คุณก็ดูสนุกกับเพื่อนดีนี่ หน้าผมสนุกเหรอ เดี๋ยวก่อนนะพี่ ผมขอถามอะไรหน่อยดิ พี่เชื่อเรื่องตายแล้วเกิดใหม่ปะ เชื่อสิ ทำไมหรอ แล้วถ้าแบบจู่ๆก็ตาย แล้วสลับร่างกับอีกคน ว่าและใช่จริงๆด้วย หัว
ล้อแบบเนี้ยผมคิดว่าผมบ้าดิ เปล่า ตรงกันข้ามเลย แค่สมมติฐานฉันมันถูกอะคุณไม่ใช่เคส คุณเป็นคนอื่น คุณประสบอุบัติเหตุ แล้วก็ตื่นมาในร่างของคนที่คุณไม่รู้จัก ในโลกที่คุณเคย แต่ไม่คุ้นชิน ฉันพูดถูกใช่ไหม พี่รู้เหรอ มันไม่ใช่คุณคนเดียวหรอกนะ ที่เจอชะตากรรมแบบเนี้ย แต่คุณต้องจำไว้อย่างนะ ว่าคุณไม่ใช่แค่สลับร่างกับเจ้าของร่าง แต่คุณข้ามโลกมาอยู่ในอีกร่างหนึ่งต่างหาก ข้ามโลกกันจัง มี2มิติ2 universe ก่อนที่เราจะคุยกันต่ออะโลกนั้นคุณชื่ออะไรหร ต้ อ องหาโลไปประหลาดเนาะ ทะเลครับ พี่ไม่ต้องพูดกับผมสุภาพก็ได้ โอเค ทะเล พี่ชื่อภูวดล ที่โลกนู้นอะพี่เป็นบุรุษพยาบาล แต่ถูกรถชนทำให้พี่ข้ามโลกมาอยู่ในร่างพยาบาลสาวคนนี้แหละ จริงดิ แล้วมีคนข้ามโลกมาเยอะไหมพี่ ก็ถ้าเฉพาะที่โรงพยาบาลเนี้ยก็ปีละไม่เกิน2 คนนะ แต่ที่ยังไม่เจออะคิดว่าน่าจะหลายคน แล้วมีคนกลับโลกเดิมได้บ้างไหมอ่ะพอดีผมรีบอ่ะอุตส่าห์ ทำงาน เพิ่จะ ค้างไว้ เพิ่งได้งานใหม่อ่ะ ใจเย็นก่อนน้อง แล้วน้องทำงานอะไรเหรอ Color List ครับ Color List นักผสมสี น้องทำสีทาบ้านเหรอ ไม่ใช่พี่ แต่งสีหนัง อารมณ์แบบแต่งสีในแอปถ่ายรูปอะสรุป พี่จะบอกผมได้หรือยัง ว่าเราจะกลับโลกเดิมได้หรือเปล่า ไอ้ได้อะมันก็ได้แหละ แต่ถ้าให้พี่เล่านะ มันจะยาวมาก ไว้ให้พี่พาเราไปที่หนึ่ง แล้วจะอธิบายให้ฟัง เป็นไฮโซอยู่โลกนี้ กลับมาอยู่บ้าน ไม่รู้ว่าเขาตื่นอยู่ไหนแน่เลยอะ นี่ห้องผมเหรอ แหม ยังไม่เลิกเล่น ยังจะมาเนียนอีก บ่ายนี้มีเรียนใช่ไหมลูก ถ้าไม่ไหวนะนอนพักผ่อนก่อนได้นะ ก็ตามใจกันอย่างนี้ไง มันถึงได้เสียคนอะบ่ายนี้แกไปเรียนหนังสือซะ แล้วจะให้คนเนี่ยมารับแกไปเช็คสมองท่าทางจะไม่ไหวแล้วนะ พ่อกับแม่กลับก่อนนะ ดูแลตัวเองดีๆนะลูกนะ ไปคุณ นี่ต้องอยู่แถวตรงหลังสวนนะ พี่เดาว่าเซมิจิ อยู่ดีก็ใช้ชีวิตแบบคุณหนู เดล่ามาก็มันก็ไม่ใช่แย่เนาะ จริงแค่ต้องปรับตัวแต่คิดว่าน่าจะอยู่ได้ ครับ พี่ไหนพ่อผมบอกว่าไปเช็คสมองพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอทำไมพี่มาละไวจังอะ เช็คสมองอะไรวะ พี่แค่จะพาเราไปสถานที่หนึ่งที่เราควรรู้จักไว้ ถ้าเราจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ โหคันข้างหน้าขับช้ามากเลยพี่ บีบแต่ไล่เลยปะ เฮ้ย ใจเย็นๆ ยอมเขาหน่อยเถอะ พวกเขากำลังมีความสุขกัน เขาแต่งงานกันด้วยจ้ะอยู่วันนี้ โห ที่โลกนี้ประเทศเราผู้ชายแต่งงานกันได้แล้วพี่ เออสิ นี่อย่าบอกนะว่าที่โลกเรายังแต่งงานกันไม่ได้อะ ยังไม่ได้เลยพี่ พี่พูดโดน แล้ แล้ว ว แบบนี้ กี่ ป ปี ระเทศ แล้ว เรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเนี่ย ไม่มีเลยอะ
ฟุตบาทก็เน่าเหมือนเดิม รถเมล์ก็คันเดิม เพิ่มเติมคือน้ำมันแพงขึ้น จะมีก็รถไฟฟ้าหลายเส้นขึ้นนะพี่ แบบนี้ก็ดีดิ รถก็ไม่ติดแล้วใช่ปะ ติดเหมือนเดิม ค่ารถไฟฟ้าแพงโคตร ใครมันจะไปขึ้นนะพี่ นี่พี่ข้ามโลกมาตั้ง 8 ปีเนี่ย โอ้เข้า ไม่มี แปด อะไรดี ปี ขึ้น แล้ว เลยเหร วะ อวะ เข้ากับรัฐบาลเลย อาจจะต้องรออีกสักแป๊บหนึ่ง เป๊ะทุกอย่างจากบทพูดนี้ตั้งใจใส่ พามหาใคร น่าจะสมาคมคนไทยในต่างโลกตามตัวอย่าง มองกูขนาดนี้ เดี๋ยวกูก็จูบให้ล้มเลย มองขนาดนี้ก็จะไม่ลงคนรับเป็นของเราขั้นกูอะ ขานรหัสลับไง คนที่จะขึ้นตึกนี้ได้นะ ต้องรู้รหัสลับที่มีแต่คนที่มาจากโลกพวกเราทันที่รู้ แต่พี่ข้ามโลกมาตั้ง8 ปีแล้วนะ ซีรีส์มันไม่กี่ปีเองนี่ พี่ก็อัปเดตมาจากพวกที่ข้ามโลกมาทุกปีนั่นแหละ พวกเด็กใหม่ เด็กใหม่เขามาอัปเดตว่าเป็นซีรีส์ขั้นกู เร็ว หายากนะลิปแบบเนี้ยในกรุงเทพอะใช่ช่างหาโลเขาใช้สีฟ้าตลอดเลยเนาะเป็นการคุมโทนของ EP หาลูกทะเล สมาชิกใหม่ค่ะ อ้าวเทสไม่ใช่ทะเล ถ้าไม่ถึงดู ข ชื่อ อ เค ต้อน ส รั อะ บสู่สมาคมคนไทยในต่างโลกจ้ะ พี่ว่าพัวดนน่าจะบ อา อ จ ก จะมาบอกแล้วว่าคนน้องที่ชื่อเทสจะมา แต่ทุกคนก็ตั้งใจแต่งตัวตามธีมนะจ๊ะ สีฟ้าโอ้ พี่ชื่อพี่จุ๊บแจงนะ จุ๊บแจง เป็นหัวหน้าสมาคมคนไทยในต่างโลกจ้ะ เคยได้ยินแต่สมาคมคนไทยในต่างแดน ไม่คิดว่าจะมีต่างโลกด้วย แล้วสมาคมพี่อะทำกับโลกเดิมได้ปะ นี่ใจเย็นๆ ที่นี่เนี่ยเป็นแค่แหล่งรวมตัวของคนที่ข้ามโลกมาเหมือนกัน เผื่อมีอะไรจะช่วยเหลือกันได้ภูวดลเล่าให้ฟังเรื่องโลกนี้คร่าวๆแล้วใช่ไหม ครับ พี่ภูวดลบอกว่า โลกเนี้ยเหมือนโลกคู่ขนาน มีบางอย่างที่แตกต่างจากโลกเรา แล้วผมอะก็ข้ามโลกมาอยู่ในร่างของไอ้คนที่ชื่อเทสเนี่ย แล้วคนชื่อเทสเนี่ยก็ข้ามโลกไปอยู่ในร่างของทะเล เป็นการสลับโลกกัน อะไรนะพี่ อย่างนี้ชีวิตผมไม่ชิบหายหมดหรอ แต่แต่ ส่วน งสี ที่ทะ ได้ เล นะ ถามว่า น่าจะ จะ เละ กลับ เทะ โลกไปยังไงนั้น เสี น่ะ หา เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง อันดับแรกการที่เราจะกลับโลกได้อะเราต้องหาคนที่ข้ามโลกมาเหมือนกัน หลังจากนั้นมันจะมีอะไรที่แมทกับเรา แล้วพอเจอเขาเนี่ยนะ เราก็จะฝัน ฝันเหรอ ใช่ สังเกตไหมล่ะว่าตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยเราไม่ฝันเลย จะเป็นเฉพาะของคนข้ามโลกเท่านั้นนะแต่คนที่เขาอยู่ที่เนี่ยเขาฝันได้ปกติ แล้วถ้าเราฝันน่ะ เราจะฝันเห็นอะไรเหรอพี่ ก็เป็นสถานที่ เวลาเราฝันว่าเราไปที่ไหนนะ ตื่นมาให้รีบไปที่นั่น แบบนั้นอ่ะ เราจะมีโอกาสกลับโลกได้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า คนนั้นแมทช์กับเราอะ สัญญาณบอกไง เมื่อเราเจอเราจะรู้สึกได้ ก็อย่างเช่น ยากจัง เรากับเขาอาจจะชอบอะไรเหมือนกัน มีจุดมีไฝมีตำหนิที่เดียวกัน หรือไม่นะ อาจจะมีความทรงจำสั้นๆ ร่วมกัน แต่เราจะไม่ได้
แสดงว่าถ้าผมมาที่สมาคมนี้ ก็อาจจะเจอคนนั้น ก็ไม่แน่ แต่ 99.99% ของคนที่เราตามหาเนี่ย มักจะเป็นคนใกล้ตัวกับเจ้าของร่างของเราด้วย ยากกว่าเดิมอีก แล้วถ้าผมหาคนนั้นไม่เจอ ผมก็ต้องตายในโลกนี้เหรอ มันก็ไม่เสมอไป ถ้าคนที่เราสลับร่างอ่ะเขาฝันแล้วเขากลับมาได้ โชคดีของเราเราก็จะกลับไปได้เหมือนกัน ก็คือหาใครหาทางกลับไปก่อนเนาะ เราก็จะตายด้วย แต่ถ้าฝั่งนั้นตายก็ตายด้วย ยากจุงนี่พูดอย่างนี้ในเรื่องฝั่งผมนั้นน่าสนใจเลยนะ ไม่ต้องเครียดขนาดนั้น เดี๋ยวพวกเราช่วยกันเนาะ ผมจะเริ่มยังไงดีอะพี่ พวกพี่เรียกคนที่เราจะตามหาเนี่ยว่ากุญแจนำทาง ถ้าเราอยากเริ่มตามหากุญแจนำทาง อาจจะเริ่มด้วยวิธีง่ายๆแบบที่พี่เคยทำก็ได้แต่มันก็จะแบบเขินๆหน่อยนะ ยังไงอะพี่ ฉันอยากได้เสื้อตัวนี้เดี๋ยวจะไปซื้อ ใครรู้จักผมปลดทัก แต่ยืนมันก็มึงยืนบนโต๊ะก็เกินไป วิธีนี้มันจะเวิร์กหรอวะ เทสเฮ้ย เป็นไงบ้างวะ ไม่เจอกันนานเลย วันดี มึงสบายดีป่ะ สบายดีดิ เดี๋ยวสิ้นปีเนี่ยกูก็จะไปเรียนต่ออังกฤษแล้วแต่ได้ข่าวว่าเรียนไม่จบนี่ แต่ก็ไม่ต้องรีบอะเนาะ พ่อมึงรวย เหมือนโดนด่า กูถามอะไรมึงหน่อยดิ มึงเคยตายปะ เทสถ้าเกิดกูพูดอะไรให้มึงไม่พอใจอ่ะกูขอโทษนะเว้ย ไอ้ถามจริงๆนะ กูไม่ได้ตั้งใจวะแต่กูรักมึงนะเว้ยเจอกัน เฮ้ยไม่ใช่งั้น พูดไม่เคลียร์ ไม่เคลียร์ คิดว่าหา ฮัลโหล เรื่อง พี่ ผมว่าวิธีพี่ไม่เวิร์กว่ะ เดี๋ยวผมลองหาจากหนังสือรุ่นของไอเทสน่าจะง่ายกว่า แค่นี้ก่อนนะพี่ หนังสือบนโลกนี้เขาใช้แผ่นใสกับแผ่นกระดาษสา กระดาษไขจะได้ลบได้ รีไซเคิลได้ จะไปหามาก่อนให้เจอเซิร์ชมือถือสิว่ามีไหม โคนันนี่หรือเปล่า ประกรณ์กูเทสเองนะ มึง อะไรวะ My friend I need help นี่พวกมึงเข้ามาได้ไงวะเนี่ย ก็มึงเคยบอกรหัสกูไว้ไง แดกแล้วกันมึง ไอ้ฟิลเพิ่งเลิกกับแฟนอะไว้วันอื่นได้ปะวะ วันนี้กูยุ่งๆอะ ยุ่งเชี่ยอะไร คนอย่างมึงเนี่ยนะยุ่ง ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลอะยังไม่ใช่หลอกมาเลยนะเว้ย มึงชอบเจอคนเยอะๆไม่ใช่เหรอวะ ว่ะ เจอคนเยอะๆ เพื่อจะเจอกุญแจนำทาง หมายถึงเพื่อนๆอะนะ เพื่อนงง พูดภาษาอะไรวะ คุยกันเรื่องอะไร มึงเอางี้เลยเหรอวะ นี่มันร้านที่เทสโดนกระทืบไม่ใช่เหรอ ไปไหน วะ เนี่ย ก็พองี้อะไรพามา เผื่อเจอพวกเฮี้ยอีกรอบ จะได้กระทืบแม่งเลย เฮ้ยมึง กูโดนกระทืบร้านนี้เหรอก็ใช่ดิวะ นี่ ลืม มึงจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
จำไม่ได้ครับ มึงอะแมวสาวที่นี่ แต่ไม่รู้ว่าเขามีแฟนแล้ว แฟนเขาก็เลยยกพวกมาลุมกระทืบมึงไง แต่มึงยังโชคดีนะ ที่มีคนใจดีเรียกรถพยาบาลให้มึงอะแล้วเขายังใจดีนั่งเฝ้ารอหมอมารับมึงด้วยนะเว้ย ใครวะ ทันเหรอ ไปพี่ให้ดูไม่ได้หรอกว่ะอะไรวะพี่ ไม่รู้ว่า ข ใค อ ร ดู ด้ว นิ ย ดเดียวเองอะ ยังไม่เฉลย เพื่อนผมอยากรู้ว่าใครช่วยมันอะ มึงใจเย็นเดี๋ยวกูเคลียร์เองเฮ้ผมไหว้แหละครับ ช่วยผมหน่อยเถอะนะคนไทยด้วยกันอ่ะ ช่วยหน่อย ไป ต้องควักเงินแหละ ช่วยกันหน่อยนะอ่ะช่วยหน่อยเถอะ ธนบัตรไม่เหมือนบ้านบนโลกเลยนะ แล้วเนี่ย อ่ะ พี่ให้10 นาที รีบๆดูแล้วกัน เร็วเลยมึง แม่งเอาทั้งหมดตัวเลยตรงนี้ก่อนนะเนี่ยนี่ไง อะไรอ่ะทัน ฮัลโหลครับ ฝากเรื่องเร่งรถพยาบาลให้หน่อยได้ไหมครับ ครับด่วนเลยครับ อาการหนักมากเลยครับเฮ็ดอยู่นี่ ก็คือคนโลกนั้นก็อยู่โลกนี้แต่เป็นคนเพื่อนคนละฝั่ง ใช่สลับหมดใหม่ โจ มึงใจเย็นก่อนนะเว้ย ว่าแต่โจไหนวะ กูปราโมทไง เฉยๆมากบนโลกเนี่ย ปราโมทคนเดิม เพิ่มเติมคือความหล่ออ่ะไม่หา นี่กูแค่ถอดแว่นแล้วก็ไว้ผมยาวนิดหน่อยมึงจำกูไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้แล้วนี่มึงนัดกูมานี่ มึงจะถามเรื่องไอ้ทันใช่ปะมีอะไรวะ ทันคือใครวะ อ้าว ไอ้ทันไง ไอ้ทันปกรณ์เลขที่18อ่ะ ไอ้ทันคือปกรณ์เหรอ ใช่ อ๋อ ปกติมึงก็เรียกมันในทันนี่จริงๆ ถ้ามึงจะถามอะไรมัน มึงก็โทรหามันได้เลยนี่ กูโทรไปแล้ว แต่แม่งตัดสาย ไม่รู้เป็นไร แล้วมึงพอจะรู้ป่ะว่ามันทำอะไรอยู่ที่ไหนอ่ะ พอรู้ นี่นามบัตรมัน มีพก เดี๋ยวก่อน มา มึ ด้ ง วยเหรอ กูขอแค่ของประกรณ์นะเว้ย เนี่ยของมันหมดเลย ทำไมทำหลาย ใช่ ใช่ มึงลืมไปแล้วเหรอว่ามันเขียนบทหนังอ่ะ มันก็เลยติดแตกไปรีเสิร์ชอาชีพนั้นนู่นนี่ มาเป็นอินสปายในการเขียนบทหนังอะไรของมันมั้ง มันบอกกูอย่างเงี้ยนะ เหมือนหัวหน้าห้องเลยอ่ะ แล้วมึงพอจะรู้ป่ะว่า วันนี้อ่ะมันทำงานอยู่ที่ไหนวะ วันเสาร์มันก็น่าจะอยู่ที่เดียวนะ นี่ไง นี่เป็นเลขาหรืออะไรอ่ะ รู้หมดเลย รุ่น อ่ะ พี่คณะมัน ผู้จัดการทัน หรือยังไง งั้นมึงเอาไปหมดเลยแล้วกันเนาะกูเอามาแล้วอะแต่อันนี้นะนี่หน้าเล็ก ไอ้ท่านเนาะเดี๋ยวเด็กวันนี้ไม่ต้องคงมา เพราะถ้ามาตอนนี้นะ ดูดิ ที่ร้านแม่งไม่มีคนเลยเฮ้ยชีวิต ใจเย็นพี่ ผมขอเบียร์หน่อย เฮ้ย สั่งหรูซะด้วย เบียร์มันหลุดตรงไหนวะพี่ ก็มันแพงกว่าไวน์ตั้งหลายเท่า คนจนๆอย่างพี่นะ กินแต่ไวน์นานๆจะสั่งเบียร์ บนโลกนี้กดคนละแบบ เอากี่ป๋องอะเฮ้ย มาคนเดียวแต่สั่ง2 เอาเรื่องอะเนี่ย ชูที่หมายความว่า2ค่ะ
ถู2นี่ไง 1คืออย่างนี้ใช่ไหม อันนี้2 ใช่1 2 1 นี่2 1กับนิ้วโป้ง เลยอ้าวหันแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น ว่ายังไม่ใช่ปืนยังไม่มา เดี๋ยวผมไม่เล่นก่อนนะพี่ เอ้าทำไมวันนี้มึงรีบวะไม่อยู่คุยกับเพื่อนก่อนเนาะ แปลว่าต้องคุยในอดีต เฮ้ยน้อง เอาเบียร์มาหน่อย ได้ยัง มา อ่ะ ตั้งใจฟังให้ดีนะ เนี่ย ตัวท็อป ฟังจากเพลงนั่นแหละว่าเพลงบนโลกเราหรือเพลงบนโลกนู้นเปลี่ยนแล้วปืนมาแล้วหรือแบบนี้ที่โลก แบบนี้ที่โลกนี้ก็เพราะ นี่ตัวท็อปแล้วเหรอวะ ท็อปเรื่องร้องเพี้ยนไง นี่ถ้ามีรายการหาคนร้องเพี้ยนนะ กูว่ามันเกิดแล้ว หนึ่งก็ต้องใช่ คิดว่าแบบนี้คือพอ ขอบคุณครับ ทำตัวมีพิรุธ จะหนีได้เลย กูว่าแล้วมึงต้องหนี ขอคุยด้วยแป๊บนึงดิ เฮ้ยปะกรณ์กูไม่อยากคุยกับมึง ไอ้ปะกรณ์โอ๊ยปะกรณ์ไอ้ปะกรณ์ แอบถ่ายยากนะมันต้องแบบถ่าย2 รอบ และถ่ายเหมือนกันด้วยนะ ให้ ตาเตยเหมือนกันด้วย ให้มันใกล้กั นะ นน่ะ แม่งเอ้ยหนีหน้ากูทำไมวะ พี่ชายใช่ไหม อารมณ์ร้อนเหมือนเดิมแล้วนะมึงอ่ะ ใคร เข้ามาได้ไง นี่มึงยังไม่เลิกเล่นมุกความจำเสื่อมอีกเหรอ กูธนินพี่ชายมึง คนที่คอยตามล้างตามใช้เวลามึงทำเรื่องเหี้ยๆไง แล้วมีอะไรอ่ะพี่ พ่อเขาโกรธมากที่มึงโดดเรียน สมองก็ไม่ยอมไปเช็ค เขาเลยส่งกูมาดุมึงไง โทษทีพี่ ผมมีธุระนิดหน่อยอ่ะ นี่เทส กูก็ไม่ได้อยากจะยุ่งอะไรมึงหรอกนะเว้ย มึงช่วยโผล่หัวบริษัทหน่อยได้ไหมมึงทำงานบ้างพ่อเขาจะได้ไม่โกรธ ที่บริษัททำหนังกันหรอ ก็ดิ เดี๋ยวมันเป็น challenge list ให้ป่ะ พี่รู้ว่ามึง น่าจะ ไม่อ เป็น ยาก คนเขียนบท แต่ว่าพี่ ไป ไปไหม พี่ว่าไป ไปอยู่แล้วแหละ อย่าทำทันละลิส ไปเพื่อไปจะไปเจอ ถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัทนี้จริงๆเหรอพี่ อาจจะทันในอีกในอีกอาชีพหนึ่งใช่ไหม เพราะว่าเป็นคน ไปเขียนบท วันนี้พี่ให้ผมมาช่วยอะไร เพิ่นว่าวันนี้มีคนนัดเข้ามาขายโปรเจกต์หนังหลายคนน่ะ แต่ว่าพี่อาจจะดูได้แค่บางคนนะ เพราะเดี๋ยวต้องคุมตัดต่ออ่ะ ขอโทษที่ให้รอนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย มึง เอานี่รู้จักกันมาอยู่แล้วเหรอ ถ้างั้นก็ยิ่งง่ายเลยดิ นิดหน่อยครับ ผมว่าจริงๆ
พี่ไปคุมตัดต่อเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมคุยเอง เดี๋ยวผมฟังมันขายเองก็ได้ รอ ก็ได้นะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันฝากก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแวะกลับมา ยังมีพี่ชายแบบนี้ใช่ไหมทำงานบริษัทแบบนี้ มึงทำอะไรของมึง โปรเตก้าโลกนี้ดัง การมึงหนีไง ใช่ครับ โปรเตก้าโลกนี้ กู ดัง เลยถามมึงว่ะ ไม่น่าจะดัง อย่างแรก มึงหนีหน้ากูทำไมวะ อย่างที่สอง ตอนที่กูโดนกระทืบที่ร้านเหล้าอ่ะ มึงมาช่วยกูไว้ใช่ปะถ้าไม่ฟื้นยังบอกกูกลับอ่ะเดี๋ยวดิ ตอบก่อนดิวะ กูไม่ได้คุยกับมึงเชี่ยมึงทำไมวะมึงปล่อยดิวะมึงเป็นเชี่ยอะไรวะ ปล่อยดิวะมึงปล่อยดิ เลยอะไม่ค่าหลบกระดาษเขียนมันเป็นพวกกระดาษไขกับกระดาษกระดาษใส ไม่ขาดจะหลุดออกมาเป็นแผ่นเลยจ้ะ มึงเลิกยุ่งกับกูได้ปะกูเกลียดมึง เชี่ยเอ้ย ดูดิ พุ่งยากกว่าที่คิดอีกว่ะ เขาทำเนียนอยู่นะ เนียน ร่วมสนุกท้ายซีรีส์โดยทวิตฉากประ แต่ ทั คิ บ ดว่า ใจ จะคุก ของ สุดท้ายด้วยการที่เป็นแบบ แต่ละสัปดาห์พร้อมเหตุผลสั้ จิมมี่ น ซีซะอีก ๆ และแฮชแท็ก Yamaha X Vice Versa EP 1แฮชแท็ก Grand Filano Hybrid ผ่านทาง Twitter ข้อความที่โดนใจทีมงานรับของรางวัลจาก Yamaha มูลค่า 750 บาท 1 รางวัลทุกสัปดาห์ ผมจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้กลับไปให้เร็วที่สุด แล้วน้องเจอคนที่เข้าเขาบ้างหรือยัง ไง มาโน่นแล้ว ใช่ทันแน่เหรอวะ ผมว่าไงปกรณ์ก็ใช่คนที่ผมตามหาว่ะ ลองไปเช็คดูให้ดีดีกว่า ว่าเขาอะข้ามโลกมาเหมือนกับเราไหม อ้าวนอนด้วยกันแล้วเหรอ เมื่อคืนเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรอ เป็นเมียเราอะต้องอดทน เร็วขนาดนั้นเหรอ เป็นเมียเราต้องอดทนขนาดนั้นเหรอ โอเค EP 1มันให้เราเซตเทิลต้องยอมรับที่ผมพูดตรงๆนะแล้วว่า EP 1มันจะมีจังหวะที่แบบช้าบางจังหวะเพื่อแต่เราเข้าใจที่มันช้าเพราะว่า EP นี้มันเป็นจังหวะเล่าเรื่องอะ คือเหมือนแบบอยากให้คนเข้าใจก่อน ว่าไอการมาคนละโลกอ่ะ มันเป็นอย่างนี้นะแบบว่าคนละโลกเป็นยังไง พยายามจะอธิบายภาพรวมของโลกนี้อันนี้อธิบายของที่มาที่ไปก่อน มาได้ยังไงโลกนี้เป็นยังไง แล้วจะส่งมาทีละคน แล้วส่งมาทีละคนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือค่อยๆเพิ่มตัวละครเพื่อเรารู้สึกว่าให้คนค่อยๆซึมซับแต่ละตัวละครไปมันจะมีจังหวะที่บางอันอ่ะมันช้าๆซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจจังหวะนั้นนะแต่เรารู้สึกว่าต้องยอมรับว่าพอเป็นจังหวะที่ช้าพอเป็นการแสดงที่คมๆอ่ะมันเลยไปอยู่กับบทของโอมนนท์หมดเลยใช่เพราะว่าเพราะว่า2ตัวละครหลักอ่ะยังไม่ได้แบบมีจังหวะที่มีแค่โรแมนติกซีนคือพี่ว่าภาพเนียนแต่อารมณ์มันแอบโดดๆนิดนึงใช่เพราะว่าตัวเอก2คนอย่างจิมมี่กับซียังไม่เจอกันในจังหวะที่เป็นแบบจังหวะแบบใช้อารมณ์เข้มข้นแต่เป็นจังหวะโรแมนติกหมดเลยใช่ตั้งแต่ใส่หมวกแต่พี่เข้าใจนะว่าอมณนนท์อ่ะมันจะมีคาแรคเตอร์บางอย่างที่เขาเล่นเหมือนใส่เต็มอ่ะใส่เกินร้อยอ่ะแต่2คนนั้นก็จะมีความเป็นธรรมชาติอยู่ไงเพราะฉะนั้นเวลามันมาแมทช์แบบคอนทินิวกันอ่ะมันแอบมีความโดดนิดนึงแต่ต้องเข้าใจว่าเรารู้สึกว่ามันโดดที่ไปโดดที่ณนนท์เพราะณนนท์ยังเป็นณนนท์อยู่เพราะยังไม่ใช่เราอยากจะรู้ตอนนี้ว่าถ้าสมมติณนนท์เล่นเป็นจิมมี่อ่ะจะเปลี่ยนลุคไหมเพราะตอนนี้ณนนท์เล่นเป็นเหมือนกับทันเลยเป็นเหมือนณนนท์เป็นเหมือนตัวณนนท์ตัวก่อนที่จะเปลี่ยนอ่ะใช่มันเลยค่อนข้างพอตัวละครมันเหมือนพอสวิตช์แล้วมันเหมือนแบบมันเด่นมากในคาแรคเตอร์ของตัวทันที่แบบว่าแบบจะกราดเกลียวจะหนีตัวเทสอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ตัวละครมันดูน่าสนใจขึ้นมาจนเราเผลอคิดนะเราเผลอสนใจตัวว่าตายหาแล้วตัวทันกับเทสในโลกนู้นจะเป็นยังไงวะเขาเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงวันนี้ไม่ยอมมองหน้ากันไม่คุยกันซึ่งอันนั้นเราว่าเป็นภาคต่อแน่นอนที่เขาจะทำเขาเตรียมไว้แล้วแหละแต่คงอันเนี้ยเราภาคนี้คือจิมมี่ซีเหมือนสลับโลกกันก่อนแล้วพอกลับมาโลกตัวเองแล้วก็ขี้ปมตัวเองต่ออย่างเงี้ยหรอใช่แต่อันนั้นน่าสนใจนะเพราะว่า EP นี้เขาบอกไว้แล้วไงว่า
การที่จะเงื่อนไขของการที่จะไปโลกนั้นกับโลกเดิมได้ที่ 1 คือเจอคนที่เป็นกุญแจนำทางถูกไหม2คือกุญแจนำทางไม่พอเนี่ยจะต้องเหมือนกับว่าเหมือนกับทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะร่วมกันหรือเป็นอะไรสักอย่างร่วมกันให้สำเร็จนู่นนี่นั่นก่อนหรือเป็นทำให้เจ้าของร่างเนี่ยเหมือนกับว่าสำเร็จอะไรสักอย่างก่อนแล้วเดี๋ยวตัวเองจะกลับไปโลกนั้นได้ไม่ตัวเขากลับมาเองเราก็กลับไปหาเขาใช่แล้วเราจะรู้เองด้วยตัวเราเองว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเราฝันถึงสิ่งต่างๆถ้าเราฝันแสดงว่าเราเริ่มจะไปทางที่นั่นได้แล้วเราเริ่มจะเห็นอีกภาพจากอีกเวอร์สนึงแล้วอีกยูนิเวอร์สนึงแล้วก็แสดงว่าเรามีความใกล้มากขึ้นที่จะกลับบ้านแต่เมื่อเงื่อนไขคือถ้ากลับไปปุ๊บเนี่ยฝั่งนั้นกลับมาทันทีเมื่อกี้ก็เลยแอบคิดว่าฝั่งนั้นคนน่าสนใจเลยเพราะฝั่งนั้นไม่รู้จะกลับเมื่อไหร่ถูกไหมคือถ้าใครทำสำเร็จก่อนคนนั้นจะได้กลับมาคนนั้นจะได้กลับมาก่อนอะไรเงี้ยอีกคนนึงก็อาจจะพยายามอยู่หรือบางทีเฮ้ยที่ไปอยู่ก็ไม่ได้แย่ใช่ก็ฝั่งเนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์ว่าเราว่าตัวละครอย่างจิมมี่ที่จะมามันไม่รู้สึกแย่เพราะจิมมี่ที่เราเห็นในเทรลเลอร์แล้วคือเขาน่าจะไม่ชอบการที่เขาเป็นพระเอกในโลกนั้นแต่เขาจะชอบในความสุขของการเป็นบททันในโลกนี้ที่เป็นคนเขียนบทเขาจะอยากอยู่ที่นี่แต่ขณะที่ตัวของทะเลไม่อยากอยู่อยากกลับไปเป็น อยากจะเป็นคาร์ลิสที่นู่นที่เป็นอาชีพในฝันของเขาไม่อยากจะเป็นเด็กเหมือนกับแบบไม่มีอะไรนู่นนี่นั่นอยู่บนโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่นะมองว่าบทจริงๆแล้วถ้ามันย้ายมาอยู่บริษัทพ่อที่แบบได้ทำงานที่ตัวเองรักหนังแล้วรู้สึกว่าเรามีโอกาสทำอยู่ในบริษัทนี้แล้วเราเป็นอะไรก็ได้ในแผนกไหนก็ได้มันก็โอเคนะนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าเรื่องจะพาไปทางไหนความน่าสนใจของมันคือทำไมตัวเหมือนที่พี่บอกทำไมตัวละครอย่างทะเลถึงไม่โอเคถึงไม่แฮปปี้กับทั้งที่จากงานเล็กๆกลายเป็นงานที่ฉันเป็นเจ้าของบริษัทบ้านเกิดรวยมีทุกอย่างพร้อมแถมเลือกทำอะไรก็ได้ในบริษัทเพราะว่าการที่เขาเลือกที่อยู่ที่ต่อไปเขาก็อยู่ไปได้เลยแต่เขาเลือกที่จะไปทำตามความฝันของตัวละครเทสให้สำเร็จเพื่อจะได้กลับไปโลกนั้นทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเทสฝันว่าอะไรหรือเทสมีความฝันอะไรก็คงจะเกี่ยวกับประเด็นปัญหาครอบครัวด้วยแหละส่วนหนึ่งพี่ว่าเหมือนเขามีเด็กมีปัญหาแหละแล้วก็เหมือนพยายามจะแบบหนีปัญหาแทนที่จะแก้ปัญหาสู้กับเผชิญหน้ากับปัญหาอารมณ์เหมือนข้ามกันมาเพื่อให้ช่วยกับอีกร่างนึงให้ครบมาช่วยอีกคนนึงอะไรเงี้ยในแบบของตัวเองอะไรเงี้ยขณะที่ตัวทันกับเทสก็น่าจะมีคอนฟลิกต์อะไรกันบางอย่างเหมือนกันในอดีตทำให้ตัวทันพยายามจะหนีเทสตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาทีนี้พอพูดถึง EP นี้ใช้สี Ocean Blue มันสีฟ้าเนาะเขาก็บรรยายว่าฟ้าเป็นความรู้สึกแรกคือความรู้สึกเศร้ามึงเศร้าเหรอวะถึงเป็นสีฟ้าแต่ว่าฟ้าเป็นความพิศวงด้วยไหมมันก็หลายเฉดนะว่าจะฟ้าไหนแต่ถ้าเขาบอกว่าแต่เธอบอกว่าภาษาไทยมันเป็นอะไรเทาหม่นฟ้าหม่นตอนที่เขาพูดแบบฟ้าหม่นแล้วเขาก็พูดเองว่าในฉากที่เพื่อนไปถ่ายพระอาทิตย์ตกมันชมพูไปมันต้องฟ้าแบบนี้สิถึงเนื้อพระอาทิตย์ตกเพราะจริงๆบางคนนะเวลามีความรักไปดูพระอาทิตย์ตกมันก็จะเป็นอีกอารมณ์นึงนะแต่ถ้าฉันอกหักแฟนทิ้งแล้วฉันไปดูพระอาทิตย์ตกเหมือนจะตายนะถูกปะคือจริงๆมันเป็นภาพเดียวกันน่ะสีมันอาจจะเป็นสีเดียวกันนะแต่บางทีให้ความรู้สึกที่มันแตกต่างในแต่ละคนใช่แต่ว่าในนิยามของ Ocean Blue น่าจะหมายถึงว่าเขาไปอยู่ในพื้นที่ที่เขาไม่คุ้นเคยอึดอัดมีความเศร้ามีความที่เหมือนกับแทนว่าสีฟ้าเป็นสีของเหมือนที่พี่เอกบอกว่าถ้าเขาบอกว่าพระอาทิตย์ตกคือสีฟ้ามันหมายความว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกนั้นแล้วมันเหมือนกับกำลังจะเข้าสู่อีกโลกหนึ่งเหมือนเป็นยามอัสดงไปประโผล่อีกที่นึงใช่เพราะมันก็เปรียบเทียบว่าEP นี้จะเป็นการเหมือนกับไปโผล่อีกที่นึงหรือการเปรียบเปรยเพราะว่าใช้สีฟ้าทุกฉากเลยตั้งแต่แบบเข้ามาในแบบ ในลิฟต์ที่แบบไปสมาคมคนไทยในต่างโลกในผับก็สีฟ้าใช้สีฟ้าหมดเลยเสื้อตอนไปทำงานที่หาดนะนางก็ใส่เสื้อฟ้าขาวนะน้ำที่กินก็ฟ้าและน้ำมาเขียนว่า Ocean Blue ให้คนเข้าใจว่าฟ้านะทะเล Ocean Blue มันคือสีนี้นะแล้วจะใช้เฉดนี้ไปตลอดอะไรเงี้ยและเสื้อผ้านักแสดงหลายๆซีนหลายๆคนก็ใส่สีฟ้าใช่แม้แต่ตัวเทสในโลกนั้นก็ยังใส่สีฟ้าตอนโดนลุมกระตืบก็คือสีฟ้าหมดเลยก็เข้าใจว่าใช้สีฟ้าเป็นธีมทีนี้ EP น่าจะเป็นสีอะไรอ่ะสีเทาหรอหรือสีชมพูไม่รู้อ่ะจะหวานเหี่ยวเลยคือสีขาวหรอไม่รู้ต้องรอดูก่อนนะคะทีนี้พอพูดถึงพี่ว่าเป็นยังไงบ้าง EP 1พี่รู้สึกว่ามันก็เล่าเรื่องได้ชัดเจนนะคือด้วยความที่เนื้อเรื่องมันไม่ใช่โลกปกติมันเป็นกฎระเบียบใหม่ที่มันถูกสร้างขึ้นมาใหม่แล้วพี่รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำได้ดีนะคือภาพพอเราไม่ตีกรอบให้กับตัวเองว่ามันจะต้องเหมือนกับชีวิตเรามันเป็นอะไรก็ได้แล้วเขาทำการบ้านเรื่องสถานที่โลเคชันอะไรอย่างเงี้ยการวางเครื่องตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ไลติ้งอะไรพวกเนี้ยสวยมากแล้วมันยากนะพี่ว่ามันไม่ใช่อะไรที่แบบทั่วไปมันต้องสรรหามาแล้วสิ่งที่แฮมชอบคือไหมแฮมรู้สึกว่านี่ไม่ใช่โลกเราคือแฮมรู้สึกว่าเขาใส่อะไรบางอย่างขึ้นมาที่สวยด้วยแต่เรารู้สึกว่าเนี่ยไม่ใช่บนโลกเราคือหาพร็อพหาสถานที่หาสีหาอะไรบางอย่างมันจัดให้รู้สึกว่า
เนี่ยไม่ใช่โลกเราแต่มันมีความละไมคล้ายเพราะมันคือยูนิเวอร์สที่เป็นคู่ขนานแต่มันไม่ใช่โลกเราอย่างโรงพยาบาลเองเงี้ยเอาโรงแรมมาใช้ใช่และอย่างลิฟต์อย่างเงี้ยก็เป็นลิฟต์เปื่อยอย่างเงี้ยแล้วพี่ว่าของเล็กๆน้อยๆจุกจิกเนี่ยการที่สร้าง definition มาหมายว่าคือแบบนี้มันถูกแบบนี้มันแพงถูกไวน์คือของถูกเบียร์คือของแพงมันเหมือนกับการรีเซ็ตให้คนติงกิ้งว่าไอสิ่งที่คุณดูมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคุณต้องคิดอีกทางหนึ่งแล้วครั้งนี้คุณก็ต้องไปดูว่าสุดท้ายเรื่องมันจะนำพาไปทางไหนทีนี้มันทำให้เราไม่สามารถจะเอาประสบการณ์ของเรามาตัดสินได้เพราะว่าบางครั้งการตัดสินใจอาจจะแบบนั้นคือผิดก็ได้เพราะหนึ่งก็คือนี่2ก็คือนี่วิธีการนับก็เปลี่ยนไป value ของการให้คุณค่าของคนในโลกนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไปกับเรื่องบางเรื่องที่มันแตกต่างกันอะไรเงี้ยทีนี้ก็ต้องไปรอดูว่าเขาจะหยิบลูกเล่นอะไรออกมาอีกในตอนต่อๆไปเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราคาดเดาไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคือเราไม่สามารถที่จะใช้แบบจินตนาการเราไปคาดเดาก่อนเพราะว่าเขาเล่นอะไรก็ได้มันแบบ impossible หมดเลยอะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้ในโลกของเราอะไรเงี้ยทีนี้ของตัวละครว่าก็ไปมาเปิดตัวละครอย่างพี่ภูวดลเข้ามาเปิดพี่เอ๋จำชื่อไม่ได้จุ๊บแจงก็เป็นแบบเจจุ๊บแจงขึ้นมาเพื่อนๆของแต่ละแก๊งนะฮะก็เพื่อนของทันกับเทสก็น่าจะทันยังไม่มาเพื่อนทันนี่คืออัพกับอู๋อัพกับอู๋ใช่อัพจะเป็นนีโอยังไม่มาส่วนเพื่อนของฝั่งเทสก็มาแล้วนะครับคือคีตะกับฟิลส์เราอีพีนี้ได้ยินแค่ชื่อฟิลส์ไม่ได้ชื่อคีตะแต่ตัวละครไม่ได้เรียกคีตะกับฟิลส์โอเคก็ออกมากันครบแล้วก็พ่อแม่เราไม่เห็นพ่อแม่ของฝั่งตัวละครทันเลยเห็นไหมงั้นว่าปัญหาของทันนั้นจะเป็นตัวของทันเองคือความฝันของทันก็คือความฝันของทันณตอนนี้เพราะฉะนั้นทันน่าจะเป็นเรื่องของทันเพราะว่าเราจะเห็นช็อตนึงที่เราเห็นถ้าโลกนี้คือทันถูกไหมเราจะเห็นพี่น้ำตาลเข้ามาและน้ำตาลจะเข้ามายุ่งกับทันน้ำตาลแต่ในบทเราจะเห็นเป็นจิมมี่แต่จริงๆมันคือน้ำตาลที่เข้ามายุ่งกับทันเพราะฉะนั้นเราก็ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายเนี่ยทันมันเกี่ยวอะไรกับผู้หญิงคนนั้นแล้วทันมันทำไมถึงแบบมาเกี่ยวข้องกับตัวเทสยังไงตัวเทสเนี่ยเรื่องโฟกัสที่ครอบครัวเลยเพราะเปิดมาก็เจอครอบครัวต่างๆมีพ่อมีแม่มีพี่ชายนะครับผมก็เปิดมาทางนี้โอเคก็ประมาณนี้กับ EP ที่1เป็นการเซตอัพแหละว่าเราจะเจออะไรต่อไปในอนาคตนะแต่พี่ชอบการถ่ายทำเขานะเขาทำได้คอนทินิวมากคือตอนที่สลับถึงแม้จะเปลี่ยนคนน่ะแต่มันไม่ให้รู้สึกว่าเปลี่ยนคนเลยมุมกล้องการวางหน้าproportion หรือว่าโลเคชั่นจุดมาร์คเมิร์กเนี่ยเป๊ะฉากที่เป๊ะสุดคือไหนฉากบนเตียงแล้วที่แบบเป็นซีอยู่แล้วก็ปุ๊บเปลี่ยนเป็นโอมตอนแค่หันข้างอะไรอย่างเงี้ยหรือตอนวิ่งอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามีความแบบสมูทมากคือแบบตัดแล้วรู้สึกว่านี่เป็นคนนี้แล้วก็สลับเลยแล้วเหมือนมันหัวหรือตัวโพสิชันในสกรีนมันเท่ากันเป๊ะมันเท่ากันหมดเลยมุมอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วเนียนคือตั้งใจทำเห็นแล้วรู้เลยแล้วก็นิดนึงคือเรื่องนี้ตั้งใจไม่อ่านนิยายแต่คืออยากจะเปิดเกริ่นว่า EP 1เขาจะใช้วิธีไหนในการชื่อบทเพราะโปรดิจิเรนเขาจะใส่เหมือนกับชื่อเพลงอย่างตอนเพลงขั้นกูเขาจะใส่ชื่อเพลงมาเป็นชื่อบทใช่ไหมอันนี้เขาใช้ชื่อสีมาเป็นชื่อบทแต่บทที่1เหมือนกับในนิยายมันชื่อว่าเอเจียนมั้งเอเจียนมันเป็นสีแบบฟ้าหม่นๆแต่อันนี้ใช้โอเชียนบลูแทนเป็นการปรับให้มันชัดขึ้นมาแต่ให้มาอ่าน EP 1ไปให้มาอ่านตอน1ไปนิดนึงให้รู้สึกว่าตอนที่1มันแตกต่างกันเลยเข้าใจเลยเขาไม่เหมือนเลยคือ EP 1คือหนังนิยายเหมือนจะเล่าเป็นเหมือนกับว่าเขาไม่เคยเจอกันมาก่อนระหว่างปืนกับทะเลอาจจะอ่านไม่ถึงนะไอฉากที่เขาเล่าเนี่ยอาจจะไปอยู่ EP หลังๆก็ได้ว่าเคยเจอกันแล้วแต่ว่ายังไม่เล่ายังไม่อ่านไม่ถึงแต่ให้มาอ่านแค่EP 1 EP เดียวไงเพราะฉะนั้น EP 1เนี่ยเขาบอกเลยว่าตัวละครตัวเนี้ยได้งานทำงานดีใจไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนแล้วก็เกิดเหตุการณ์จมน้ำแบบนี้แต่ไม่เคยแล้วก็แค่บอกว่าเพื่อนของคนนี้เป็นติ่งเกาหลีชอบเกาหลีมากแต่ไม่ได้บอกเป็นติ่งปืนแล้วก็ทำของขวัญให้ติ่งเกาหลีจริงๆแต่ไม่ได้ไปทำให้ปืนทีนี้มันจะแบบมีความแบบเหมือน2คนไม่เคยเจอมาก่อนไม่เคยเจอมาก่อนแต่ทีนี้แฮมรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนวิธีการเล่าใหม่โดยการให้ตัวละครไม่รู้นะต้องอาจจะผิดเพราะเขาอาจจะเล่าย้อนหลังก็ได้เพราะสไตล์จิเรนชอบเล่าย้อนแต่อันนี้อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเขาอาจจะตัวละครอย่างปืนเข้ามาเจอตัวทะเลก่อนแต่แรกเพื่อคุกเราว่าเขาบอกว่าไม่งั้นตัวละครปืนจะไม่ออกมาเลยใน EP นี้ใช่มันจะมาช้าเกินไปมันไม่เหมือนในนิยายที่เราค่อยลุ้นไปกับการอ่านถูกไหมแล้วเราสามารถอ่านได้ทีละ 4-5 บทแต่ซีรีส์มันไม่ใช่ไงซีรีส์มันทำได้ทีละตอนถูกป่ะเพราะฉะนั้นมันต้องให้2ตัวละครได้เจอกันก่อนต้องหาจุดขายมาโป้งตั้งแต่ตอนต้นเลยใช่รู้สึกว่าเขาเลือกดีที่เสน่ห์ของ2ตัวละครที่แฮมดูตอนเบื้องหลังไงแฮมชอบที่แฮมอย่างเงี้ยเขาจับได้แหละว่าแฮมยังไม่เห็นเขาเล่นตลกกันนะระหว่างจิมมี่กับซียังไม่เคยเห็นโบ๊ะบะตลกกันเพราะรู้สึกว่าตลก
แฮมว่าฝั่งที่จะเป็นแบบโอมกับณนนท์อาจจะคมกว่าอะไรเงี้ยแต่เขาอะในมุมมองของโรแมนติกอะเขาดีมากเลยนะเพราะตาเขาสองคนมันแบบมันมีเสน่ห์เวลาจ้องกันอะรู้สึกว่าเวลาเขารู้สึกว่าเขาได้ฮุกเราดีในช่วงแรกๆที่เอาฉากโรแมนติกอะเข้ามาสวมหมวกหรือว่าจะตอนยิงซ้อมตอนที่แบบเป็นศพอะต้องเล่นเป็นศพแล้วเขาแบบทำหน้าใกล้เขารู้สึกว่าพอเอาโรแมนติกมาใช้ยังรู้สึกว่ามันได้แล้วเขารู้สึกว่าตัวละครตัวนี้ก็มีหวังนะถ้ากลับมาจะจำได้ว่าปืนคือใครถ้าเขารู้ว่าปืนอยู่โลกนั้นอะไรเงี้ยพี่ว่ามันไม่ได้ทำด้วยคำพูดแต่ความรู้สึกมันจะบอกว่าคนนี้คือใครเขาให้ว่าเขาคงไม่เฉลยว่าตัวเองเป็นปืนมั้งในโลกนั้นมันคงไม่ได้พูดไม่ได้บอกหรอกว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็คงไม่มีใครรู้เพราะถ้ามันเปิดมาแบบเนี้ยแล้วเขาบอกว่าชื่อปืนเท่ากับว่าตัวทะเลจะรู้ทันทีว่ายูคือใครฉันเคยเจอยูมาแล้วในโลกนั้นยูคือคนนี้อย่างเงี้ยนั้นเรื่องมันจะดูหมดความน่าสนใจทันทีว่าแล้วตอนกลับมาเธอจะหากันหรือเปล่าเหมือนอันนี้ไม่รู้ว่ะไม่รู้ต้องรอดูเพราะว่าบางคนน่ะอย่างถ้าพี่เป็นเหมือนทะเลใช่ป่ะพี่อยากกลับพี่ต้องบอกความจริงเพื่อจะให้คนรู้หาคนช่วยแต่ถ้าเกิดเป็นปืนอย่างที่ไม่อยากกลับแล้วฉันจะบอกใครต่อให้ฉันรู้ฉันก็นิ่งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้และเขาอาจจะเนียนด้วยซ้ำที่ไม่ไปเข้าสมาคมคนไทยในต่างโลกเพราะเขาอยากจะอยู่ที่นี่เลยเพราะเขารู้ว่าไม่มีใครรู้จักฉันอยู่แบบนี้แหละดีที่สุดแล้วนี่คือสิ่งที่ฉันต้องการฉันไม่ต้องหาทางออกอะไรฉันแฮปปี้จบปิดจ็อบเลยจริงๆแล้วความฝันของตัวเขาก็คือการเขียนบทแสดงว่าตัวของปืนก็อยากจะเป็นคนเขียนบทหรือการเขียนละครมากกว่าจะเป็นนักแสดงเองด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็เลยมาสานฝันของตัวทันให้สำเร็จว่าการเป็นคนเขียนบทมันก็สนุกนี่หว่าอะไรเงี้ยแล้วน่าจะมีโปรเจกต์มาเสนอทำหนังด้วยนะซึ่งจริงๆในเทรลเลอร์ก็บอกแล้วแหละว่าโกของเขาคือการเขียนบทเพื่อไปเป็นหนังให้ได้นั่นคือโปรเจกต์ของเขาและพี่ว่าปันสุดท้ายด้วยบริษัทที่ตัวเองเป็นลูกเจ้าของกับอีกคนนึงที่อยากจะทำเป็นนักเขียนก็ยังจะต้องกลับมาเจอกันหนีกันไม่พ้นโอเคครับเรื่องมันเริ่มน่าสนใจแล้วต้องรอดูกับความน่าสนใจสถานที่โลเคชั่นตอนเห็นเพลงเทรลเลอร์เพลงอินโทรคือแบบโลเคชั่นดีขนาดเลยเราอยากรอดูฉากไหนฉากทะเลที่เขาต้องแบบขี่หลังกันข้ามทะเลไปเรารู้สึกว่าฉากนั้นมันคืออะไรวะที่นี่มันต้องเดินผ่านทะเลหรือว่าเขาจะเดินไปเกาะกลางทะเลอันนี้เราไม่รู้อะไรเงี้ยอยากจะรู้ว่ามันเป็นฉากอะไรหรือมันคือประตูไม่รู้ประตูผ่านไปอีกฝั่งนึงไม่รู้ไม่รู้อย่าไปเดานะครับผมโอเคลงไปจับปลาโอเคครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้ากับ EP ที่ 2นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามได้4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเอาไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับวันนี้พี่แฮมกับพี่แอดไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย